สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาทานบาร์บีคิวค่ะโอ้ยน่ากินมากๆค่ะร้านนี้ราคาน่ารักด้วยเขาบอกว่าเป็นสูตรที่ส่งต่อกันมาด้วยนะคะสำหรับบาร์บีคิวร้านนี้ไม้ละ10 บาทเท่านั้นนะคะนอกจากบาร์บีคิวแล้วยังมีไส้กรอกมีปลาหมึกมีลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นหมูลูกชิ้นไก่คือเยอะมากๆจริงๆนะคะตัวเลือกเยอะจริงๆวันนี้พลาดไม่ได้ต้องลองกินกันแล้วนะคะเพราะว่ากลิ่นหอมมากๆค่ะวันนี้จัดไปแหนมหมู1 ชิ้นนะคะแล้วก็บาร์บีคิวนะคะไส้กรอกจัดแบบเต็มระบบนะคะบาร์บีคิวเสิร์ฟพร้อมซอสราดแบบนี้เลยราคาน่ารักมากๆด้วยค่ะว้าวแล้วก็ป้ายชิมเลยค่ะอร่อยค่ะเด็ดค่ะบอกเลยร้านนี้นะคะเปิดทุกวันอยู่ที่ตลาดเชยติดเรียบทางรถไฟตลิ่งชันค่ะ